หวานไปทุกที่หวานกันทุกเวลาจริงๆเลยนะคะคู่นี้สำหรับคู่ของพี่ก้าวนพเก้าและน้องพีพีปุณปรีดีคู่ขวัญคู่ใจที่ FC ต่างเชียร์ให้เลื่อนสถานะกันหนักมากๆเลยล่ะค่ะก่อนหน้านี้ก็ปาโมเมนต์ชวนเขินชวนคิดไกลมาให้แฟนๆได้ฟินจิกหมอนขาดกันไปแล้วหลายกลุ่มกับการถ่ายพรีเซนเตอร์คู่กันให้ SLC Clinic ล่าสุดนะคะฟินยังไม่จบปาโมเมนต์กันต่อนะคะเมื่อ SLC Clinic ก็ได้ปล่อยเบื้องหลังมาให้ได้ฟินกันอีกแล้วบอกเลยนะคะคำเดียวสั้นๆว่าหวาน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 จนน้ำตาลในเลือดของด้อมสูงปรี๊ดไปเลยล่ะค่ะสวยหล่อเหมาะสมกันสุดๆจน FC ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าเหมือนสิ่งนั้นเกิน